เดี๋ยวซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ที่โรงแรมก็ได้พี่สายแม่จะซื้ออีก2 อันมาให้ลูกกับพี่สายซื้อกลับไปกินที่โรงแรมมันไม่พอกินตรงนี้มันก็อร่อยแต่ว่าถ้าไปกินตรงโน้นก็อีกนานได้แต่แม่ถ่ายรูปกินตอนนี้เลยได้ไหมยุให้พี่สายกินอีกคำหนึ่งเร็วเอาไปคำไหนยังไม่ละอะไรน้ำเข้าเลยใครคันแหลกว่าร้านนี้ช้ามากเลยอ่ะตอนที่ได้ขายยืนรอไม่ไหวแม่ไม่ได้ฟ้ายืนไม่ไหวแล้วก็ลงไปนั่งแบบเมื่อกี้แหละไม่ไหวก็ลงไปนั่งแม่ขับอีกกี่นาทีใกล้แล้วครับ5 นาทีไม่ถึงครับกี่นาทีไม่ถึงครับไม่เกิน2 นาทีครับแม่เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเขากำลังจะมาเปิดร้านแล้วแม่จะไม่ถึงงานนี้เขาช้าจังไม่ช้าหรอกลูกเขาตรงเวลาครับนี่ยุดูเร็วยังวืดยังอีกแม่เมื่อไหร่ร้านนี้เขาจะเปิดใกล้แล้วเปิดแล้วโว้ยเยอะไปเร็วจะกินแล้วนะป้ายาหยิบให้หน่อยจับแม่เสร็จดีอ่ะนี่ไงแม่ทำให้อยู่นี่ไงเขาเอาหมูด้วยแม่ใส่ให้หน่อยสิคะเอายุหยิบหมูเลยลูกเล็กเกินแม่หมูเล็กเกินตับคนใช่ไหมค่ะอันนี้ให้แม่ดูตอนอยู่บนห้องเอาไม่ยุแม่ใส่จานให้ใส่ถ้วยยุแม่เอาไหมอย่างนี้แต่หมูไม่ละลายหรอไม่ละลายไงแบบเนี้ยกับเบคอนได้ไหมได้เลยครับแต่ว่าอยากกินอะไรกินเลยครับแม่เส้นเดียวกับเส้นนี้หรือเปล่าเส้นเดียวกันน่าจะรู้